สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาคุยเคล็ดลับในการที่จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เร็วขึ้นนะครับและที่สำคัญจะแนะนำแนวทางในการที่จะวินิจฉัยวิเคราะห์ปัญหาให้พวกเราได้ทราบกันนะครับแบบเป็นน้ำจิ้มใน EP นี้สั้นๆไม่ยาวนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็อยากจะให้พวกเรานะครับเข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt นะกด subscribe เรียบร้อยกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับต่อมาก็คือท่านไหนที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับผมกับช่อง Tech Adopt เรานะครับสามารถที่จะเข้ามาจอยเป็นเมมเบอร์ของช่องได้เลยนะครับโดยเรามีเหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt และก็ VVIP นะครับในการจอยการสมัครสมาชิกสนับสนุนช่อง Tech Adopt นี้ก็เสมือนว่านะครับเราได้ส่งมอบความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับซึ่งอาจจะทำงานสาย IT หรือไม่ใช่สาย IT เขาอาจจะเจอปัญหาหรือเขาอาจจะต้องการคนที่ช่วยแนะนำอย่างน้อยคลิปที่ผมทำเป็นคลิปที่เอาประสบการณ์มาเล่านะครับในประสบการณ์นั้นมันได้ผ่านการทำงานมาก่อนแล้วนะครับและเรื่อง IT เองเนี่ยโดยหลักการแล้วแนวทางนั้นมันยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับเพราะเราไม่ได้หวือหวาเราไม่ใช่ไม่หวือหวาเราไม่ได้ไปรีวิวอุปกรณ์เราไม่ได้รีวิวอุปกรณ์เรารีวิวโดยหลักการโดยวิธีการนะครับดังนั้นมันจึงอมตะอยู่พอสมควรในความรู้ที่เรามีเพื่อนๆสนับสนุนช่อง Tech Adopt ปุ๊บสิ่งที่เราจะได้ร่วมกันคือขอให้บุญกุศลที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt เองเนี่ยนะครับซึ่งเราทำวิทยาทานหรือเผยแพร่ความรู้เนี่ยให้กับคนอื่นเมื่อเขาได้รับบริโภคความรู้เหล่านั้นก็สามารถที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองให้ตัวเขาเองและองค์กรที่เขาทำงานอยู่ได้ก็จะส่งผลต่อพวกเรานะครับฝากด้วยนะครับและที่สำคัญอยากให้พี่คุยเนื้อหาอะไรก็สามารถที่จะเสนอแนะเพราะว่านะครับเมมเบอร์เองเนี่ยจะทำให้พี่เนี่ยเห็นแชทเห็นคอมเมนต์ก่อนอยู่แล้วนะครับนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะมุ่งไปสู่สาระสำคัญตรงที่ว่านะครับไม่ว่าเราจะเป็น System Admin IT Admin หรือ IT องค์กรใดๆสิ่งที่ทุกคนแทบทุกคนจะเจอคือปัญหาด้านประสิทธิภาพนะครับปัญหาด้านประสิทธิภาพนะซึ่งมันเกิดขึ้นบนระบบสำคัญของเราอย่างเช่นระบบไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการดัตต้าเบสเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการไฟล์แชร์เครื่องที่ให้บริการแอปพลิเคชัน1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปจะเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับแล้วพอมันเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับที่เกิดขึ้นในไฟล์เซิร์ฟเวอร์บ้างนะครับเกิดขึ้นในดัตต้าเบสบ้างเกิดขึ้นในเครื่องเซิร์ฟเวอร์อื่นๆที่ทำหน้าที่โลต่างๆบ้างเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมันจะส่งผลกระทบต่อการใช้บริการของยูเซอร์ถ้ายูเซอร์เองเนี่ยใช้งานไม่ได้ปัญหาก็คือเขาทำงานไม่ได้พอเขาทำงานไม่ได้เดือดร้อนใครเอ่ยก็เดือดร้อนธุรกิจใช่ไหมครับธุรกิจก็บอกว่าอ้าวไอทีแล้วปัญหาของมันคืออะไรนะถ้าสมมติว่า IT ไม่ได้มีความเข้าใจและไม่มีแนวทางในการที่จะวินิจฉัยต้นตอของปัญหาอย่างถูกต้องมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดความตื่นตกใจนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าระบบ IT หรือเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้มันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์งานขององค์กรเราได้แล้วมันไม่สามารถนะครับดังนั้นนะครับพอเกิดความตื่นตกใจและกลัวนะครับและถูกเขาเรียกว่าอะไรแรงเค้นแรงเครียดนะครับบอกว่าจะต้องรีบสรุปว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับหลายองค์กรที่พี่รักเจอนะครับและได้ช่วยเหลือมาแล้วนะสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะคิดว่าเซิร์ฟเวอร์สตอเรจหรือระบบ IT ที่มันรันงานต่างๆที่เขามีเนี่ยมันช้าซึ่งมันก็มีที่เป็นเช่นนั้นจริงๆและมันก็มี
ที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วเราจะ verify หรือจะตรวจสอบได้ยังไงล่ะนะครับในคลิปนี้พี่ลักษ์จะบอกว่าอาการช้าเวลาที่พวกเราได้รับแจ้งจาก user ว่าไฟล์เซิร์ฟเวอร์ช้า database ช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ช้านะครับคนที่เข้าใจระบบองค์คาพยพของ System ที่ให้บริการระบบงานต่างๆในองค์กรเราคือใครเราคน IT เมื่อเราฟังการถูกแจ้งปัญหาจาก User มาอันดับแรกวิธีคิด mindset คือนะครับถ้าพี่ลักษ์บอกก็คืออย่าไปเชื่อ 100% ว่าระบบเรามีปัญหาอย่าเพิ่งเชื่อ 100% เพราะเราเป็นคนที่เข้าใจระบบดีแต่จงรับฟังอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งโต้แย้งใดๆอย่าเพิ่งไปโบยว่าเอ้ยไม่มีปัญหาหรอกปัญหามันน่าจะเกิดจากส่วนอื่นอันนี้พี่ลักษ์บอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาดสิ่งที่ต้องทำก็คืออันที่หนึ่งคุณเข้าใจระบบตัวคุณเองที่ทำดีใช่หรือเปล่าถ้าไม่รู้ตรงนี้ว่าระบบที่เราทำดีหรือไม่อะไรยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเก็บไว้ก่อนทางที่ดีทางออกของคุณคือติดตามช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยๆนะครับคุณตามไปเรื่อยๆคุณจะได้มีองค์ความรู้ในการที่จะทำให้ตัวเองมั่นใจว่าระบบของฉันเนี่ยออกแบบดีแล้วทำดีแล้วหรือระบบของฉันเนี่ยมันมีสเกลเท่านี้มันรองรับได้งานได้แบบนี้แน่นอนว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมีแบบนี้แน่นอนคุณรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำนะทีนี้มาลงรายละเอียดของเรานั่นก็คือพอเรารับฟังปัญหาว่าระบบช้าต้อง define ลงไปกับ user บางครั้ง user เองเนี่ยเขากระโตกกระตากเขาตกใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็จงฟังว่าระบบที่ว่าคือระบบอะไรกันแน่นะครับระบบช้าโอเคไฟล์แชร์ช้าไฟล์แชร์มันช้านะครับไฟล์แชร์มันช้านะครับไฟล์แชร์มันช้าแล้วระบบอื่นล่ะสมมติในนี้มันมี AD มีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่1ที่2 database นะครับแล้วมีแอปพลิเคชันหลายเครื่องเลยข้อ1ในเครื่อง System ของเรามีหลายระบบมีหลายแอปพลิเคชันใน System หรือในคลัสเตอร์ของเราอาจจะเป็น1เครื่อง 2-3 เครื่องหรือจะเป็น Hyper Convert ประเด็นที่บอกว่าช้าคือช้าแค่บางระบบหรือช้าทุกอย่างเงี่ยหูฟังให้ดีและต้องเช็คปกติ IT ในองค์กรจะต้องมีการเช็คระบบของตนเองเบื้องต้นอยู่แล้วในแง่ของการ monitoring เนี่ยเช้ามาหรือคุณอาจจะมีเรื่อง notification ที่มันส่งมาผ่านอีเมลผ่าน alert ต่างๆเรื่องพวกนี้ IT ต้องให้ความสนใจถูกไหมดังนั้นจริงๆคุณจะรู้ก่อน user ที่ซ้ำว่าอะไรเสียแต่ทั้งในแง่ของฮาร์ดแวร์ทั้งในแง่ของ system คุณจะรู้ก่อนคุณต้องรู้ก่อนถ้าคุณไม่รู้แสดงว่าคุณยังทำงานไม่ professional พอถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ทุกระบบนะครับและหลายองค์กรนะครับ IT เนี่ยยังไม่มีประสบการณ์พี่ลักษ์ก็พูดได้เลยว่าพอพี่ลักษ์ไปช่วยแก้ปัญหามาว่าพอเขาเจอรายงานจาก user ว่ามันมีปัญหาช้านั่นนู่นนี่ปุ๊บนะครับและหน้างานเอง user มันทำงานไม่ได้อย่างเช่น database ช้าหรือทั้ง sys ทั้งแอปพลิเคชันช้าแต่ระบบอื่นยังทำงานได้ปกติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการ verify ปัญหาหรือการ investigate ปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับทิกก็คือปัญหาที่เขาว่าเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นแค่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับบางองค์กรที่พี่ลักษ์เจอนะครับด้วยสภาวะบีบคั้นทำให้ IT verify สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์ช้า System ที่มีอยู่ช้าทำให้ถ้าไม่ได้เจอคนที่มีความเข้าใจเอาพุทคือเขาก็ต้องไปคุยกับผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจเดือดร้อนเพราะว่าระบบธุรกิจทำต่อไม่ได้ทำให้ถ้าสื่อสารอย่างเงี้ยไปยังผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจแล้วเขาไม่มีขั้นตอนในการที่จะหาคนมาช่วย verify เจอมาแล้วคือกลายเป็นได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่ซื้ออะไรพวกนี้ใหม่นะครับแล้วก็ย้ายของเดิมไปอยู่ของใหม่แบบนี้อันตรายมากพอไม่รู้ก็เกิดความกลัว
พอเกิดความกลัววิธีจะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและง่ายแล้วก็ลดแรงกดดันนั้นไปเลยนะครับทั้งเจ้านายด้านบนและก็ IT กลายเป็นว่าได้ซื้อฮาร์ดแวร์เซตใหม่เพื่อเอามารองรับระบบที่มันช้าซึ่งยังไม่ได้ระบุเลยว่าปัญหาด้านประสิทธิภาพที่ว่านี้เกิดจากอะไรกันแน่แบบนี้อันตรายมากดังนั้นเมื่อฟังว่าปัญหามันคืออะไรไปดูซินะครับปัญหามันอาจจะอย่างกรณีที่พี่ลักจะยกตัวอย่างก็คือเฮ้ยไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับเฮ้ยมันเกิดปัญหาช้าที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้แต่มันมีแอป1 2 3 Database ช้าไหมปรากฏว่า Database ไม่ช้า Database ไม่ช้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดปัญหาด้าน performance สิ่งที่เราอยากจะรีเช็คว่าปัญหานี้มันเกิดกับระบบอื่นหรือไม่ให้เรามาดูอย่างนี้ครับให้เรามาดูที่ total system load workload อันดับแรกเลยเฮ้ย user บอกว่าช้าแต่พอมาดูCPU ก็กินนิดเดียว memory ก็เหลืออยู่เยอะแยะมากมายนี่ storage ก็ฟรีเยอะนะครับแล้วมาดูนะครับอันนี้คุณจะใช้หลักการนี้กับอุปกรณ์ไหนโซลูชันไหนซอฟต์แวร์ไหนก็ได้นะเฮ้ยมาดูซิดิสพีคไหมเฮ้ยดิสก็ไม่ได้พีคอะไรนี่เขียนอ่านนิดเดียวเองมีสูงบ้างมีต่ำบ้างแล้วก็ไม่ได้ถือว่าค่าพารามิเตอร์ที่เราเห็นเนี่ยมันเล็กน้อยเนี่ยระบบเนี้ยมีไหมเป็นยังไงเนี่ยดู monitoring ภาพ overview ของอย่าง virtualization เนี่ยเรามาดูภาพรวมของ virtualization ได้ดิสของ virtualization ใช้เยอะไหมก็ไม่เยอะ latency ล่ะเยอะไหม latency ก็นิดเดียวเองนะครับถ้า latency เนี่ยขึ้นไป40-50 มิลลิเซกอย่างเงี้ยโอ้โหนั่นน่ะเฮ้ยมันถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะ define ไปได้ว่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เนี่ยตัวมันเนี่ยรับงานไม่ไหวแล้วมันถ้าดูเป็นเนี่ยนะครับอย่างพี่ลักษณ์เนี่ยมีประสบการณ์ดูเป็นก็จะรู้ว่าห้องจริงเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มีปัญหาเรื่อง memory มีปัญหาเรื่อง CPU ไม่พอ memory incentive มากๆหรือ latency ของ disk ไม่ได้แล้วมันมีหลายๆ data store เนี่ย data store 2 อันเนี้ยนะเฮ้ยใช้งานเป็นยังไง performance เป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมานั่งดูก็ต้องมานั่ง verify นะครับก็ต้องมานั่ง verify ว่าโดยเชิง system total system ที่อยู่ข้างบน virtual machine หรือ gate ที่ว่าพีคไหม performance มันพีคไหมถ้าคำตอบคือไม่พีคแต่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ดันช้ารู้แล้วดังนั้นเนี่ยสรุปได้เลยว่าไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ไม่เกี่ยวกับคลัสเตอร์ไม่เกี่ยวกับรีสอร์ทของเซิร์ฟเวอร์ละคุณจะมีคลัสเตอร์ HA Hyper Convert หรือเครื่องเดียวไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ละไม่ใช่การชงว่าปัญหาเกิดจากเซิร์ฟเวอร์แล้วไปซื้อเซิร์ฟเวอร์หรือซิสเต็มใหม่หลายตังค์หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านไม่ใช่ละเฮ้ยมันเกิดที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เว้ยเจาะลงมาที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เฮ้ยไฟล์เซิร์ฟเวอร์เว้ยมานั่งดูไฟล์เซิร์ฟเวอร์ข้างในเข้าไปข้างในนะครับเข้าไปข้างในไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์หน่อยเว้ยมันสรุปว่ามันช้าที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ครับแต่ตอนนี้กำลังเช็คอยู่มันเกิดจากอะไรถ้าข้างนอกโอเคแต่ข้างในมีปัญหาสิ่งที่พี่รักเจอ1คุณไม่ได้ optimize ระบบเลยคุณไม่ได้ optimize ระบบเลยนะครับ optimize อาจจะพูดยากข้ามตรงนี้ไปซะเพราะเป็นศาสตร์ขั้นสูงอันที่2คือนะครับถ้าเข้ามาตรงนี้ drive C ของคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณดู Windows Server นะมันจะมี task หนึ่งมันจะมี tool หนึ่งที่ Computer Management เนี่ยแหละถ้าคุณเข้ามาดูดิสมุมเนี้ยมันจะบอกเนี่ยนะมุมนี้มันจะบอกวิวนี้มันจะบอกอะไรมันจะบอกว่ามาดูที่ drive C ก่อนว่า drive C เนี่ย free space เนี่ยมันเหลือกี่กิกนะครับดูชำเลืองดูนิดนึงแล้วมาดูตรง free space เปอร์เซ็นต์ free space ของ drive C
เหลือเท่าไหร่แบบนี้เองนะถ้า Free Space ของ Drive C เหลือต่ำกว่า 10% นั่นน่ะคือที่มาของ Poor Performance ถ้าพื้นที่ของ Drive C นะครับมีเปอร์เซ็นต์ฟรีตรงเนี้ย10หรือน้อยกว่า10มันจะเริ่มแสดงอาการของปัญหาของระบบนั้นๆทุกระบบเลยดังนั้น Free Space ของ Drive C เนี่ยสำคัญวิธีแก้คุณก็ไปเคลียร์พื้นที่ของ Drive C ให้มันมีพื้นที่เยอะขึ้นซะโอเคไหมส่วน Drive อื่นๆนั้นหลักการเดียวกันไหมเหมือนกันถ้ามี Drive D Drive E และปรากฏว่า Free Space เหลือ 10% Threshold ที่ดีที่จะคอยรักษาประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาคือ 15% Minimum Space 15% คุณจะต้องตระหนักแล้วนะว่ามันจะ 15% แล้วเราต้องเมนเทนว่าไอ้ data อะไรวะที่มันทำให้พื้นที่มันเหลือน้อยขนาดนี้ต้องไปดูนะครับเราไปดูเนี่ยมันจะให้ผลประโยชน์กับเรานั่นก็คืออะไรอันที่หนึ่งเลยป้องกันดิสมันเต็มและ user ใช้งานไม่ได้อันที่สองป้องกันปัญหาด้านประสิทธิภาพอันที่สามก็จะได้วางแผนเรื่องการเพิ่ม capacity เข้าใจไหมคุณต้องวางแผนเรื่องการเพิ่ม capacity ของทั้งตัว VM นี้ข้างบนยังเหลือพื้นที่ไหมเหลือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มก็แค่ extend นะครับก็แค่ขยายพื้นที่นะครับขยายพื้นที่ของ drive นั้นๆให้มันมี capacity เยอะมากขึ้นมันก็จะฟรีมากขึ้นนะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยนะครับพอเจาะจงลงมาเรื่องดิสอันนี้ก็ถือว่ามูลค่าแพงเลยนะความรู้เนี้ยต่อมานะครับเฮ้ยนะคุณใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหาปรากฏว่ามาดูเน็ตเวิร์กนะมาดูเน็ตเวิร์กนะเน็ตเวิร์กนี่มันดูอะไรได้บ้างเนี่ยนะมาดูเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะนี่ดู Task Manager ดีกว่าเนี่ยมาดูแบบมุมแบบหยาบๆนะมุมแบบหยาบๆเน็ตเวิร์กมันก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะปัญหาไม่น่าจะเกิดจากเน็ตเวิร์กเมมโมรีนะครับเมมโมรีอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ก็ต้องมามอนิเตอร์ดูเมมโมรีนะครับอาจจะดู Open Resource Monitoring อย่างเนี้ยดูสิเมมโมรีเนี่ยมันอันไหนเมมโมรีมันพีกแอปพลิเคชันไหนกินเมมโมรีมันพีกเพราะอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะสอบหามันต้องอ่านแล้วว่าปัญหาดิสอย่างที่รักบอกปัญหาเมมโมรีไหมนะครับหรือเรื่องดิสเองเนี่ยอย่างไฟล์แชร์เนี่ยนะครับทริคหนึ่งที่บอกแล้วนะครับให้พวกเราเอาไปใช้ประโยชน์เลยก็คือในเชิงระบบด้านบนเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าไฟล์แชร์เนี่ยเวลามันเก็บเนี่ยมันอาจจะเก็บอยู่ใน Data Store ของ VM เนี่ย Production Data Store มันอาจจะเก็บตรงเนี้ยด้านในเนี่ยถ้าเข้ามาดูเนี่ยมันคือแหล่งรวมนะครับมันคือแหล่งรวม VM นะในเนี้ยมันคือ VM จะมาอยู่เพียบเลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นโฟลเดอร์อย่างเงี้ยมันก็มาเขียนอ่านอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรามาดูประสิทธิภาพของโปรดักชันตรงเนี้ยปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ใกล้เต็มอันนี้ก็เหลือตั้งเยอะไม่ได้เหลือ10%แต่อันนี้ก็ต้องมามอนิเตอร์ในเลเวลนี้เหมือนกันนะพอไม่ได้มีพื้นที่เหลือน้อยเกินไปนะครับหลักการเดียวกันนะแม้กระทั่ง virtualization ตรงนี้ไม่ควรเหลือน้อยกว่า 10% เหลือน้อย 10% คุณต้องเดือดร้อนแล้วคุณต้องเพิ่ม capacity แล้วหรือไม่ก็ต้องลดหรือโยกให้มันมี free space มากขึ้น performance มันจะได้ดีนะครับเนี่ยอันเนี้ยพอมันแบกอะไรเยอะแต่ปรากฏว่ามา monitoring ดูตรงเนี้ยเนี่ยปรากฏว่า disk หรือ data store เองเนี่ยมันเขียนอ่านนิดเดียวนะครับแต่อันนี้ช้านะครับเป็นไปได้ว่าเครื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เองนะครับเครื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เองเนี่ย
มื่อกี้เนี่ยนะอยู่ตรงไหนละมาดูดิสปรากฏว่าไอ้คิวตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเรามีไฟล์แชร์ได้ดีให้บริการไฟล์แชร์ทั้งองค์กรเลยปรากฏว่าไอ้ดิสคิวเลงตรงเนี้ยเยอะมากนะครับเยอะมากๆ10 20 30 40ไม่ลงเลยไม่เคยเหลือ1 2 1 2 1 2 20ตลอดวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่จะแนะนำตอนนี้เลยคือในเชิง operating system มันจะแยกย่อย logical drive ต่อให้มันอยู่ใน data store เดียวกันแต่พอมาเป็น Windows แล้วมันมีไดร์เดียวมันก็คือการเข้าคิวรอนะครับนอกจากปัญหา Memory นะถ้าคุณไม่มีปัญหา Memory เลยนะคุณก็เพิ่ม Drive E เข้ามาซะเนี่ยอันนี้เป็นความรู้หนึ่งที่สอนในคอร์ส Windows Server 2022คุณก็เพิ่ม Drive E มาซะอันนี้มันอาจจะมีคิวสมมติมันคิวเยอะมากนะครับไม่ลงเลยนะครับเป็น100นะครับพอคุณมาโยก Data มาจะสังเกตว่าโยก Data คือ Drive D ก็มีไฟล์แชร์ขององค์กร Drive E ก็มีไฟล์แชร์ขององค์กรในเชิง operating system มันแยก logical มันก็คือคนละพาร์ทมันก็จะกลายเป็นเกลี่ยโหลดในเชิงของ logical disk เพราะเราดูแล้วข้างบนเนี่ยที่เป็น data store มันไม่ได้พีคอะไรเลยมันไม่ได้พูด performance ปัญหามันอยู่ที่การที่คุณไม่ได้มีแนวคิดการออกแบบ system ข้างในอย่างถูกต้องพอกระจายมาปุ๊บทำให้คิวสั้นจัดการแป๊บๆเสร็จคิวสั้นจัดการแป๊บๆเสร็จปัญหา performance ก็หายไปเป็นไงความรู้นี้นะครับที่เอามาฝากนี่ถือว่าเป็นความรู้ที่บอกตรงๆเลยนะไม่มีใครอยากจะมาบอกแต่พี่รักคิดว่าหลายคนเจอเอาแนวคิดและหลักการนี้ไปใช้นะครับไม่ใช่กระตุกกระตากแล้วก็ไปสรุปแบบง่ายๆนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์มันแย่นั่นโน่นนี่นะครับผู้บริหารท่านก็ไม่ได้มามีความรู้ไอทีเหมือนกับเราใช่ไหมพอคุณพูดอย่างนั้นแล้วคุณเองก็ได้รับความน่าเชื่อถือจากเจ้านายอย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อกลายเป็นว่าโอเคเขาไม่มีทางเลือกนะครับกลายเป็นต้องจ่ายตังค์ไปซื้อในสิ่งที่ไม่ควรจะจ่ายทั้งที่จริงๆถ้ารู้ต้นตอสาเหตุที่แท้จริงแก้ปัญหาโดยการปรับเปลี่ยนวิธีการก็เท่านั้นเป็นไงครับง่ายไหมเกิดประโยชน์ไหมความรู้ที่พี่รักบอกนะครับดังนั้นนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าความรู้ที่เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาความรู้เราสามารถเอาความรู้ที่ตรงนี้เนี่ยไปช่วยในการทำงานพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีระบบ IT มันก็โคตรง่ายมันไม่ได้ยากอะไรหรอกต่อให้มันเกิดปัญหามันก็เกิดได้แหละนะครับในเมื่อเราเป็นคนออกแบบมันเองเราเข้าใจข้อจำกัดของระบบเรารู้ว่ามันก็ไม่ใช่ข้อจำกัดของระบบนี่หว่ากลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากซิสเต็มใดซิสเต็มหนึ่งย่อยๆจากการที่เราฟัง user แล้วก็อธิบาย user ด้วยนะให้เขาเข้าใจนะครับบางอย่างมันแก้ปัญหาด้วยการที่เราเองเนี่ยลงรายละเอียดนะครับแล้วก็คุยกับ user นะครับแล้วเมื่อเราแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปบีฟให้ user ฟังด้วยว่าปัญหาที่เกิดจากอะไรก็ขอบคุณมากที่ได้แจ้งปัญหานี้มานะครับเราเป็นคน IT เราต้องมี Service Mind User เองเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานเพราะเขาต้องทำงานให้องค์กรเราให้ธุรกิจเรานะครับพวกเราถึงได้มีเงินเดือนสวัสดิการถูกไหมครับดังนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นคนทำงานในองค์กรไหนๆก็ตามผมก็บอกว่าให้รักองค์กรที่คุณทำนะครับก็ขอบคุณองค์กรที่คุณทำให้ถึงแม้ว่าเราได้ทำงานตอบแทนนะครับแต่อย่าลืมนะว่าเราเองก็ได้มาอยู่จุดนี้เพราะว่าอยู่ตรงนี้เลี้ยงครอบครัวเราก็เพราะองค์กรที่เราทำงานอยู่ของพวกเราทุกคนนั่นแหละนะครับอยากให้ซาบซึ้งด้วยไม่ใช่มองแต่ในมุมที่ฉันทำตรงนี้เท่านั้นเท่านี้แล้วก็ต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องสำหรับผมนะครับเพราะคุณจะพูดแต่เรื่องเนกาทีฟแล้วสุดท้ายคุณก็ไม่เห็นจะไปไหนเลยนะครับคุณก็ยังทำงานและรับเงินเดือนดังนั้นคุณจะต้องมีความรักต่อองค์กรของคุณจะดีที่สุดจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะได้เกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนและนำไปใช้งานในชีวิตจริงนะสวัสดีครับ